เปิดกี่โมงครับที่เนี่ยวันนี้เริ่มเปิดตั้งแต่9 โมงบางร้านก็ยังจัดไม่เสร็จเนาะ9 โมงถึงกี่ทุ่มครับถ้าเปิดร้านเสร็จ10 โมง10 โมงค่ะปิดก็ประมาณ4 ทุ่มปิด4 ทุ่มครึ่งขอบคุณครับ
อ